หากเราจะมาทำการวิเคราะห์ว่าบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคสามก๊กนั้นมีใครบ้างผมคิดว่ายากนะครับที่จะปฏิเสธได้ว่าเล่าปี่คือหนึ่งในบุคคลสำคัญอย่างแท้จริงของยุคสามก๊กแน่นอนว่าอาจจะมีโจโฉอาจจะมีซุนกวนอาจจะมีจิวยี่ขงเบ้งแต่เล่าปี่นั้นถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวรรณกรรมสามก๊กตามไทม์ไลน์นะครับที่หลอกวันจงได้ประพันธ์ขึ้นแล้วหลายคนนะครับก็ถามผมว่าตกลงอาจารย์สามก๊กเนี่ยเป็นนิยายหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์กันแน่ก็ต้องบอกว่าวรรณกรรมสามก๊กนั้นเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์มีความจริงแล้วก็มีเรื่องแต่งปนกันอยู่บ้างแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลอกวันจงเนี่ยเขาเป็นคนที่ประพันธ์ขึ้นใช่ไหมครับแล้วหลอกวันจงเนี่ยเขาเป็นนักการทหารที่มีความช่ำชองในการเดินหมากนะครับวางเกมต่างๆดังนั้นถ้าตามวรรณกรรมสามก๊กปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดในสามก๊กซึ่งถ้าจะพูดกันถึงว่าเล่าปี่นั้นเป็นใครมาจากไหนก็ต้องบอกว่าเล่าปี่นั้นสืบเชื้อสายมาจากจงซานจิ้งอ๋องซึ่งจงซานจิ้งอ๋องเนี่ยเป็นพระราชโอรสลำดับที่7นะครับของจักรพรรดิฮั่นเก่งเต้โดยเล่าปี่นั้นเติบโตมาตามลำดับนะครับด้วยความมานะบากบั่นด้วยความกล้าหาญจากคนทอเสือขายสู่ทหารกล้าจากทหารกล้าสู่ขุนพลจากขุนพลสู่เจ้าแคว้นจากเจ้าแคว้นกลายเป็นท่านอ๋องจากท่านอ๋องกลายเป็นองค์จักรพรรดิซึ่งจากโปรไฟล์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าการเติบโตของเล่าปี่นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดภาษาอังกฤษก็คือ drastically growth มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ท่านผู้ชมครับในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราเริ่มจากวัยที่ทำงานสมมุติว่า20ปีก็แล้วกันไปจนกระทั่งถึงอายุ60ก็คือ40ปีในการทำงานคนเราจะเติบโตได้มากถึงขนาดนั้นด้วยตัวเองจริงหรือจากคนที่ไม่มีอะไรเลยครับจากคนที่อยู่ในการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตคนทอเสือขายครับมาเป็นองค์จักรพรรดิมาคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับในการนี้ครับดังนั้นนี่นะครับท่านผู้ชมครับหากเราจะทำการวิเคราะห์แล้วเนี่ยเล่าปี่ต้องเติบโตมาเพราะว่ามีคนเก่งอยู่รอบกายเขามีความสามารถในการรีครูทคนที่จะมาช่วยเขาได้เติมเต็มในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของเขาซึ่งคนเก่งเหล่านี้ที่ช่วยให้เล่าปี่เติบโตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับมาจากไหนมาห้อมล้อมกันได้อย่างไรก็ต้องบอกว่า leadership ความเชื่อมั่นในตัวเองความกล้าหาญความศรัทธาที่มีต่อเล่าปี่นั้นได้รวบรวมคนที่มีอุดมการณ์แบบเดียวกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มก้อนฐานอำนาจในระบอบเล่าปี่นั่นเองครับแต่คำถามที่เป็นท็อปปิกเป็นอเจนดาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ก็คือเล่าปี่นั้นกลัวใครกันหรือแล้วรู้ได้อย่างไรมันมีอะไรเป็นสัญญาณหรือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเล่าปี่นั้นกลัวทั้งที่เล่าปี่นั้นเป็นคนที่มีภาวะผู้นำเป็นคนที่มีบารมีเป็นคนที่มีลูกน้องมากมายเป็นคนที่มีความสามารถทั้งบู๊ทั้งบุญคนแบบนี้หรือจะกลัวใครคำตอบนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่แสดงออกมาที่เราจะต้องอ่านระหว่างบรรทัดในวรรณกรรมสามก๊กซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาถอดรหัสสกัดกลยุทธ์พูดคุยกันถึงตรงนี้ครับเราลองมาไล่กันดูนะครับว่าใครที่เป็นแคนดิเดตบุคคลที่เล่าปี่จะต้องกลัวเมื่อเปรียบเทียบกันผมคิดว่าคนที่จะมีความสามารถหรือมีบารมีมีคาริสมาที่ทำให้เล่าปี่นั้นจะต้องเกรงกลัวก็มีอยู่ไม่กี่คนครับคนแรกที่เสนอเป็นแคนดิเดตครับนั่นก็คือโจโฉครับแต่โจโฉนั้นจะเป็นคนที่เล่าปี่นั้นเกรงกลัวจริงหรือไม่เราต้องมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดละออครับเอาล่ะครั้งแรกที่โจโฉนั้นเจอกับเล่าปี่เป็นช่วงที่เกิดความโกลาหลในบ้านเมืองเมื่อยุค10ขันทีนั้นได้ล่มสลายไปกลับกลายเป็นระบอบตั๋งโต๊ะตั๋งโต๊ะเป็นแม่ทัพที่อยู่ไกลโพ้นแต่โฮจินนั้นเชิญให้เข้ามาช่วยปราบขันทีแต่พอเข้ามาปุ๊บเมื่อปราบขันทีกันเสร็จเรียบร้อยอ้วนสงอ้วนเซี่ยวโจโฉปราบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บตั๋งโต๊ะยึดอำนาจทีนี้นายทหารทั้งหลายที่เป็นเจ้าเมืองต่างๆเนี่ยรอบๆเนี่ยเขาก็ไม่พอใจว่าตั๋งโต๊ะนั้นมาวางอำนาจบาดใหญ่มีการเปลี่ยนองค์ฮ่องเต้จากจักรพรรดิฮั่นเซาตี้กลายเป็นฮั่นเฮียนเต้ก็เกิดกองทัพที่เรียกว่าทัพ18หัวเมืองขึ้นโจโฉนั้นเป็นบุคคลที่รวบรวมผู้กล้าทั้งหลายทั้ง18หัวเมืองเข้ามาเป็นกองกำลังฝ่ายต่อต้านระบอบตั๋งโต๊ะแล้วนั่นก็คือครั้งแรกเนี่ยที่เล่าปี่ได้เจอกับโจโฉเนี่ยทำหน้าที่ลักษณะคล้ายๆกับเป็นเลขาธิการนะฮะของกองกำลังเลยทีเดียวในขณะที่เล่าปี่นั้นก็เป็นนายทหารคนหนึ่งครับที่ติดตามมากับกองซุนจ้านซึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่ในวัยเด็กนะฮะเรียนหนังสือมาด้วยกันโอ้แต่ฐานะแตกต่างกันมากเลยทีเดียวละครับเล่าปี่พากวนอูเตียวหุยเข้ามาอยู่ในกองทัพของกองซุนจ้านนั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอกับโจโฉในเวลาต่อมาจากพันธมิตรสู่การที่กลายเป็นบุคคลฝ่ายตรงข้ามกันเล่าปี่นั้นแม้ว่าในใจนั้นจะมีความอาฆาตมาตร้ายต่อโจโฉเพราะว่ามีความภักดีมีความจงรักภักดีต่อจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกแต่ด้วยความที่พลาดพลั้งเผลอไผลจะต้องไปอาศัยอยู่กับโจโฉที่พระนครฮูโตแถบนั้นนะครับแถบนครฮูโตนั่นซึ่งเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในขณะนั้นเล่าปี่นั้นมีความคิดที่จะโค่นล้มโจโฉซึ่งเป็นสมุนายก
แล้วก็ใช้จักรพรรดิฮั่นเทียนเต้เป็นหุ่นเชิดต่อจากพวกต่างโต๊ะลี่ฉุยกุยกีเล่าปีนั้นไม่พอใจโจโฉครับอยากที่จะห้ามหันแล้วทำให้โจโฉนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเลยทีเดียวแต่เล่าปีนั้นยังไม่มีกำลังเพียงพอแล้วไปอยู่ในดงเสือดงของโจโฉก็ต้องทำการกลบกลิ่นครับต้องทำการกลบกลิ่นความมักใหญ่ใฝ่สูงของตนเองไม่ให้โจโฉได้รู้ถ้ารู้ว่าเรียบร้อยครับแย่แน่ๆเลยครับงานนี้เล่าปีทำไงครับท่านผู้ชมครับไปแซงทำว่าทำสวนทำเป็นว่าเรื่องการบ้านการเมืองไม่สนแล้วไม่เอาแล้วเรื่องการทหารไม่เอาแล้วเรื่องแข่งแย่งชิงดีอำนาจไม่เอาแล้วไปทำสวนนะฮะไปทำสวนให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าเล่าปีนั้นพอแล้วชีวิตไม่เอาอะไรด้วยแล้วไปเพลิดเพลินบันเทิงใจอย่างเดียวไม่เป็นเสี้ยนหนามทางการเมืองอีกต่อไปจนกระทั่งครับโจโฉนั้นก็ไม่รอช้าเรียกให้เล่าปีนั้นมาพูดคุยกันก็เล่าปีนั้นเป็นคนที่โจโฉหวาดระแวงอยู่แล้วนะครับในเมื่อทำสวนอยู่ก็อยากจะรู้ว่าตกลงในความคิดของเล่าปีนั้นคิดอย่างไรกับตนเองเนี่ยก็พอเรียกมาดูลาดเราซะหน่อยทำการลองใจครับกินข้าวกันไปกินข้าวกันมาอยู่ภายใต้ศาลาที่อยู่มันจะมีไร่มีทิวทัศน์ต่างๆที่เป็นต้นไม้เนี่ยอยู่รอบอย่างสวยงามเลยทีเดียวปรากฏว่าในระหว่างรับประทานอาหารเนี่ยนะครับโอ้ฝนฟ้ามันก็ใกล้ที่จะตกมันก็กระหลุ่มนะอากาศมันก็มืดเมฆเยอะๆกระหลุ่มโจโฉก็รับประทานอาหารกันไปพูดคุยกันไปนะครับก็เลยถามเล่าปีในขณะที่เชื่อว่าเล่าปีนั้นต้องการตกเป็นแน่แท้แหมกินข้าวครับกำลังมีความสุขก็ถามเล่าปีไปว่าท่านเล่าปีในความคิดของท่านเนี่ยท่านคิดว่าใครเนี่ยเป็นยอดคนแห่งยุคนี้เล่าปีนั้นก็พยายามที่จะคิดแล้วครับครุ่นคิดนะมือจับคางนะแล้วก็คิดใหญ่คิดซิเล่าปีก็เลยตอบไปว่าคนที่ยิ่งใหญ่และเป็นยอดคนแห่งยุคนี้แน่นอนว่าต้องมีท่านโจโฉเป็นแน่แท้คนอื่นๆก็น่าจะมีอ้วนเซี่ยวอ้วนสุดลิโป้ซึ่งคนที่เล่าปีต่อไปเนี่ยล้วนแล้วแต่ในยุคนั้นเป็นคนไฮโปรไฟล์ทั้งสิ้นเลยนะเป็นคนที่มีชื่อชั้นที่เป็นที่รู้จักกันในวงการนักรบยอดขุนพลมากเลยทีเดียวหากแต่ว่าสิ่งที่โจโฉนั้นตอบกลับมายังเล่าปีนั้นเนี่ยนะทำให้เล่าปีนั้นถึงกับช็อกเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเพราะว่าโจโฉนั้นได้บอกไปว่าคนที่เป็นยอดคนในใต้ฟ้านี้มีเพียงแค่2คนเท่านั้นคนที่1ก็คือโจโฉเองคนที่2ก็คือจะเป็นใครไปซิไม่ได้นอกจากเล่าปีก็คือท่านนี่แหละท่านเล่าปีโอ้โหเท่านั้นแหละครับเล่าปีพังงะแล้วครับรู้ได้อย่างไรว่าในใจของเขาคิดการใหญ่รู้ได้อย่างไรว่าเขาเนี่ยมีความฝันมีแผนการที่ต้องการเป็นหนึ่งในแผ่นดินเล่าปีนั้นได้จังหวะครับมือไม้นี่ก็สั่นนะครับแต่จังหวะนี้มันพอดิบพอดีเลยทีเดียวแล้วครับฟ้าร้องคลื่นนะฮะเล่าปีมือเนี่ยถือสิ่งที่ใช้ในการรับประทานอาหารร่วงหล่นลงจากมือนะครับลงไปเคร่งเลยทีเดียวแล้วครับโจโฉถามว่าท่านเล่าปีท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเล่าปีนะก็เลยบอกไปยังโจโฉว่าท่านโจโฉข้าตกใจเสียงฟ้าร้องก็เลยทำของนั้นหล่นลงบนพื้นโอ้แต่ท่านผู้ชมครับถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ยการที่อุปกรณ์การรับประทานอาหารของเล่าปีนั้นหล่นลงไปที่พื้นเนี่ยนะมันก็อาจเป็นได้อยู่หลายสาเหตุด้วยกันครับสาเหตุแรกเนี่ยนะครับก็คือเล่าปีนั้นก็อาจจะตกกระจายนะครับแหมเสียงฟ้าร้องหรืออันที่2ก็คือกลัวโจโฉจะลนลานแต่ผมไม่คิดแบบนั้นครับผมคิดว่าการที่เล่าปีนั้นทำอุปกรณ์รับประทานอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหล่นลงพื้นเนี่ยนะครับดังเคร่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าต้องการแซงทำให้เห็นว่าตัวเองนั้นอ่อนหัดแล้วก็เป็นคนที่อ่อนม่อนเป็นคนที่ขี้กลัวแล้วคนแบบนี้เนี่ยโจโฉก็จะไม่กังวลซึ่งได้ผลจริงๆครับท่านผู้ชมครับโจโฉไม่กังวลกับเรื่องนี้แต่ถามหน่อยว่าจากท็อปปิกหลักที่เราคุยกันในวันนี้จากอเจนดาที่เราคุยกันในวันนี้ตกลงแล้วเนี่ยเล่าปีนั้นกลัวคนอย่างโจโฉจริงหรือคำตอบก็คือว่าไม่จริงครับประวัติเรคคอร์ดของเล่าปีนั้นเป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเล่าปีนั้นพอตั้งตัวได้เป็นเจ้าเมืองซินเอียไปอาศัยอยู่กับเล่าเปียวหลังจากนั้นเนี่ยเล่าปีก็รับศึกกับโจโฉหลายต่อหลายครั้งโดยได้ท่านอาจารย์ขงเบ้งนี่มาช่วยเป็นปาระปักษ์กับโจโฉทั้งในศึกที่ผาแดงช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการบดขยี้ทำให้กองทัพใหญ่ของโจโฉนั้นต้องพังพินาศไปโจโฉต้องถอยร่นกลับไปสู่พระนครฮูโตด้วยความทุกข์ระทมใจและสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเล่าปีนั้นไม่กลัวโจโฉเพราะว่าถ้ากลัวก็คงจะยอมเป็นลูกน้องไปแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับหรืออาจจะเป็นเพื่อนกับโจโฉไปแล้วก็ได้แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นครับดังนั้นก็ต้องย้อนกลับมานะครับเพื่อจะมาตอบคำถามที่ว่าเล่าปีกลัวใครกันแน่พอมาทำการสแกนถึงบุคคลในยุค3ก๊กนั้นไม่ใช่อ้วนเซี่ยวไม่ใช่อ้วนสุดไม่ใช่ต่างโต๊ะไม่ใช่โจโฉและที่แน่ๆไม่ใช่ลิโป้แต่คนที่เล่าปีนั้นมีความกลัวอยู่ในใจมากที่สุดผมคิดว่าคนนั้นคือจูกัดเหลียงขงเบ้งครับขงเบ้งเป็นคนที่สร้างเล่าปีขึ้นมาสร้างให้เล่าปีนั้นมีความสำเร็จ
ครั้งแรกๆชิมความสำเร็จครั้งใหญ่เติบโตมาจนกระทั่งเป็นองค์จักรพรรดิวางแผนสละตะทุกอย่างทั้งเรื่องการยึดเก่งจิ๋วยึดเสฉวนขยายผลซึ่งเตรียมนะฮะจะขยายผลไปแต่เล่าปี่ดันไปพลาดเขาเป็นคนที่สร้างเล่าปี่ขึ้นมาและเขาก็คงจะสามารถที่จะทำลายเล่าปี่ได้เช่นเดียวกันความไว้วางใจของเล่าปี่ในขณะที่เล่าปี่นั้นไม่มีใครทำให้คงเบ้งนั้นเป็นคนวางแผนทั้งหมดทั้งสิ้นในการวางบุคคลวางขุนนางตามจุดต่างๆวางการปกครองภายในวางการทหารการสงครามในการขยายดินแดนในอนาคตต่อไปเรียกว่าคงเบ้งรู้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสภัยคุกคามสวอตเลยทีเดียวรู้ข้อมูลทั้งหมดในเบื้องลึกแต่เล่าปี่อาจจะไม่รู้ทุกเรื่องก็เป็นได้นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เล่าปี่นั้นก็น่าที่จะต้องกลัวคงเบ้งอยู่เหมือนกันแต่เหตุการณ์ที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่าเล่าปี่นั้นก็น่าที่จะกลัวนะฮะคงเบ้งมากที่สุดก็คือครั้งที่เล่าปี่นั้นจะต้องพ่ายแพ้ในศึกที่อีเหลงนำกำลังทหารไปประมาณ 80,000 หรือประมาณเกือบล้านนายเลยทีเดียวเล่าปี่นั้นไปสู้ศึกที่อีเหลงนะครับเพื่อต้องการที่จะล้างแค้นนะครับให้กับกวนอูแล้วก็เตียวหุยอยากที่จะยึดงอกก๊กกังตังอีกด้วยแต่แม่ทัพที่มาต่อสู้กับเล่าปี่นั่นก็คือลกซุนสามารถเอาชนะเล่าปี่และบดขยี้กองทัพเล่าปี่ได้จนเล่าปี่นั้นต้องถอยร่นผ่านเมืองอีปักโป้ไปที่เมืองเป็กเต้เล่าปี่นั้นหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับแล้วก็ตรอมใจนะครับเพราะทหารนั้นเหลือน่าจะไม่ถึงหลักพันนะครับน่าจะแค่หลักร้อยเล่าปี่นั้นรอดพ้นนะฮะจากเงื้อมือของลกซุนด้วยค่ายกลของขงเบ้งที่วางไว้ที่เมืองอีปักโป้แล้วก็ขงเบ้งก็ให้พ่อตาเนี่ยมาช่วยให้ลกซุนนั้นออกไปจากค่ายกลและถอยร่นกลับไปเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกนะฮะถ้ามีโอกาสจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมขงเบ้งต้องให้พ่อตาไปช่วยศัตรูของเล่าปี่นะอันนี้ก็น่าสนใจแต่มาคราวนี้เรามาดูกันว่าเล่าปี่นั้นถอยร่นไปอยู่ที่เมืองเป็กเต้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีหน้าที่จะกลับไปที่เอ็กจิ๋วเสฉวนอีกต่อไปเพราะว่าพ่ายแพ้เขาเตือนแล้วว่าไม่ให้ไปก็ยังจะไปแต่ก็ผมก็เชื่อว่าการไปนี่ก็ต้องรู้เห็นเป็นใจกับขงเบ้งเป็นแน่แท้ถ้าเราอ่านระหว่างบรรทัดอย่างไรก็ตามเล่าปี่ก็เลยให้ทหารทั้งหลายเนี่ยสร้างวังให้เล่าปี่นะอยู่ที่เมืองเป็กเต้แล้วก็ใกล้ที่จะสิ้นลมแล้วคนใกล้ตายหลอกใครไม่ได้อาจจะหลอกคำพูดได้แต่หลอกความคิดและพฤติกรรมได้ยากเพราะว่าคนใกล้ตายเนี่ยไม่ได้มองการไกลแล้วมองเฉพาะหน้าแต่เล่าปี่นี่เป็นอัจฉริยะเหมือนกันนะครับเขาก็มองการไกลไปถึงลูกของเขาพอเขาใกล้ที่จะลาโลกไปเนี่ยเล่าปี่ก็ให้ทหารเนี่ยนะรีบไปตามให้ท่านอาจารย์คงเบ้งสมุหานายกแห่งเสฉวนเนี่ยมาเข้าพบที่เมืองเป็กเต้โดยด่วนคงเบ้งก็พาลูกชายของเล่าปี่มา2 คนแต่ไม่ได้พาอาเตาเล่าเซียนมาด้วยเพราะว่าให้อยู่ที่เมืองหลวงไปเมื่อคงเบ้งมาถึงก็มาเจอท่านเล่าปี่ใกล้ที่จะสิ้นลมแล้วก็มีการฝากฝังเรื่องราวต่างๆทั้งการสืบทอดราชบัลลังก์สืบทอดราชสมบัติส่งต่อให้กับอาเตาเล่าเซียนแล้วก็ยังฝากให้คงเบ้งนั้นดูแลอาเตาด้วยแต่สิ่งที่เล่าปี่นั้นได้แสดงให้เห็นถึงความกลัวที่มีต่อคงเบ้งนั้นมีด้วยกัน2 ช็อตด้วยกันครับช็อตแรกก็คือเล่าปี่นั้นบอกกับคงเบ้งว่าให้ช่วยทำนุบำรุงส่งเสริมอาเตาเล่าเซียนให้เป็นองค์จักรพรรดิต่อจากตัวเองก็ลูกชายคนโตเนี่ยแหละครับแต่ถ้าเห็นว่าเล่าเซียนเป็นคนไม่ได้เรื่องได้ราวเป็นคนไม่ได้ความก็ขอให้ท่านคงเบ้งเนี่ยขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิแทนปกครองและบริหารแทนเล่าเซียนไปเลยไม่มีปัญหาคำพูดนี้มองได้หลายแง่แรกคือดูเป็นคนใจกว้างอยากดูแลพระสงฆ์นิกรพี่น้องประชาชนให้เป็นอย่างดีถ้าเล่าเซียนนั้นก็รู้ดีละลูกเขาไม่ได้เรื่องได้ราวก็ท่านคงเบ้งบริหารงานแทนไปเลยปกครองแทนไปเลยมันก็ดูเหมือนเป็นคนใจกว้างใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วถ้าเรามองในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลองเชิงลองใจและดูอากัปกิริยาถ้าคงเบ้งมีวิธีคิดแบบนั้นเนี่ยเล่าปี่อาจจะสั่งให้ทหารที่อยู่ตรงนั้นซึ่งคนที่สนิทที่สุดก็คือจูล่งเนี่ยทำการสังหารคงเบ้งไปเลยหากแต่ว่าคงเบ้งนั้นก็ลีลาไม่ธรรมดาครับซุดเข่าลงไปเอาหัวกระแทกศีรษะเคกจนกระทั่งเลือดซิบจนเล่าปี่ก็หันไปมองคงเบ้งบอกเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ต้องทำนุบำรุงเทิดทูนเชิดชูเล่าเซียนเสมอ 100% นี่แสดงให้เห็นว่าเล่าปี่นั้นมีความระแวงแต่ถึงแม้กระทั่งคงเบ้งทำแบบนั้นแล้วเหมือนจะโอเคเข้าใจกันแล้วก็ยังเรียกให้จูล่งมาใกล้ๆแล้วเล่าปี่ก็ยังสั่งให้จูล่งนั้นดูแลอาเตาเป็นอย่างดีอีกด้วยนี่ไม่มีหลักประกันอื่นแล้วนอกจากจูล่งเพราะว่าในห้องนั้นไม่มีเหตุผลที่จะสังหารคงเบ้งนี่มันเป็นเกมการเมืองภายในที่แยบคายนะครับแล้วเล่าปี่เองนั้นไม่ได้กลัวว่าคงเบ้งจะทำร้ายตัวเองหากแต่ว่าความกลัวนั้นกลัวว่าคงเบ้งนั้นจะยึดอำนาจลูกชายของตัวเองเพราะว่ารู้ถึงความสามารถที่มากมายของคงเบ้งนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าท่านอาจารย์คงเบ้งนั้นไม่ใช่คนแบบนั้น
ผมเชื่อว่าท่านอาจารย์โขงเบ้งนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้สามารถที่จะปกปักรักษาทำงานให้กับเล่าปีจนกระทั่งร่างกายนั้นแทบจะแหลกสลายจนกระทั่งเจ็บป่วยแล้วก็ลาโลกไปด้วยอาการเจ็บป่วยจากการทำงานหนักมากจนเกินไปเพื่อเล่าปีในเวลาต่อมานั่นเองครับแม้ว่าเล่าปีจะล่วงลับไปแล้วนี่คือเรื่องราวในการตอบคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยเล่าปีนั้นกลัวใครกันแน่ผมคิดว่าคนที่เล่าปีนั้นกลัวก็คือโขงเบ้งแล้วท่านผู้ชมล่ะครับท่านผู้ชมคิดว่าเล่าปีนั้นกลัวใครและเพราะอะไรลองพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้กับรายการ3 ก๊ก Insight ในช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ในท็อปิกที่ว่าเล่าปีนั้นกลัวใครแล้วพบกันในคลิปต่อไปดูแลสุขภาพกันด้วยท่านผู้ชมที่อยากจะรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์3 ก๊กตามลำดับเวลาท่านสามารถไปได้ที่ช่อง Mix for Intera ของผมเข้าไปที่ playlist ของ3 ก๊ก Podcast ท่านเข้าไปดูได้เลยครับตั้งแต่ EP 1 มาจนกระทั่งถึง EP ล่าสุดตามไทม์ไลน์ตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันแล้วท่านจะเข้าใจวรรณกรรม3 ก๊กมากยิ่งขึ้นขอบคุณท่านผู้ชมมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ